ยะใครนามมุยก็จะใครมายันนาวอะหยุบมังไงเร่มวยชงเดจะใครมายันนาวไงดะฉันนาวก็แล้วน่ามีหยุบมังมวยดะพูดมันน่าก็หยุบมังมวยอูไกรจอมไหมแต่จาระเบียกอูเซงกางัวอูลงไงมวยโลงูสนไอดะก็พูดก็กันยังเรียอูมางูสัญญังจาระเบียกอูเซงกางัวก็ครามกาเซงก็วักที่ตัดยังมงกันกาอันจานามาตุมสมปีมาครานาอันเซนเทเรไกรงวยมนุษย์มันอะมีเปียวอันเซนปรวยไปมกานาเซงก็ไปโอ้ที่ตัดยังมงกันกาอันจานามนุษย์ดานอะไรจาลุงเซงปัตมยานี่เพจะขัดตัดยาอูแต่ส่วนเรอูเรแต่คงฉันเอาจะท่าใจดะแต่ส่วนฉันเอาจะท่าใจชิกาโกโอ้ขอคำวังเดนะขอคำว่าก็ตูมาได้ดะแต่สุดเลยขอคำว่าก็ฉันเอาไปสกาลนะใช่นั้นเอาดิ้งเรอูลูเอเรอีงูสัญญังอันเอาลูเอเรยุบมังมวยเฉเรงูสุนัยดะแต่สุดเลยขอคำว่าก็เรนั้นเอาลูเอชอยูงูสุนัยดะแต่ชออย่างนั้นเอาก็ตุฉันนะฉันเอาก็อันนั้นของลูเองูชาจุนง่ายยังก็ตุฉันนะมูเสงูไปบงลานะใช่อันเอาไปสัตว์ก็คมสัตว์ก็มีอันเอายุบมังก็มวยเฉเรติมยุบมังถ้ามูยังก็มุงกันกันใจมุงก็จะวางงานอะไรอันเอาเนาะตามอยู่นะขังจอมีมูยังวานะงูนะขอคำว่าเป็นสุนัยดะขอคำว่าก็แต่คงยังตามมุงูนะสุนัยดะแต่เฉลยฉันเอามุงดานนี้ไพ่ปลานี่เพ่มุงมันลีลาเรนะปลาอันตุมก็ปังลาเรนะแต่อุเพ่ขันตามมัดว่าใส่ดะแต่กูขันตามมัดว่าเฉลยก็พูดก็ลำก็กูดูขาหมูติมดันเทขับเกาพาหมูติมขับเกาเรื่อยดะเรื่อยติมกันเอาก็แต่ไงยุบังท่าหมูอูจาระเบียกอูเซงกาชาเรื่องไงขับไปงูมีโตดันนะก็กาตุสัตตุเมียงนี่เพ่ขับไปซะมันตุนาตามมัดว่าดะก็พูดนะปลาก็กับใครกับใครกับเรนามามาใส่ดะโอ้นำสนีข้างูเอสระก็ทุตุไปนี่ก็ว่าดูเอสเลยก็แต่ก็พูดก็ลูกชาจริกนี่พานี่มงยองมามัดปลามงมามัดใส่มันจ่อไงนาไงก็ว่าติมขอคำว่าศาสนาเรื่องมันจ่อไงก็อินซาใส่ปลามงมาใส่เงจริกมงมาใส่แต่มันจ่อไงก็แต่ก็ทุตุไปนี่ก็มาทางไงเคร่งอาสนาเรเงี้ยมีมาดาลำก็แต่ก็จะทุ่มเก้าใส่งอสุนนะแต่ก็นะทุตุไปนี่ก็งานังมัดได้ดะกันเอาก็ชีโตตันดาเทมเรนมาตุดนะขันตามไม่ดะแต่คุณตามคอมเมนต์เลยก็สมราสานสระก็ดูยังพุนไกรสวยก็ชียุบังท่ามวยอูนะซ้ำเทบุงไงอูเพ่มูดได้ดะชีอสมไปอยู่ดัดเอชเลยก็แต่อูนี่ก็อูกชาโนเรน่าจิบก็โนรองตัวไอ้ดะไอ้เต็มชีก็ได้อูเพ่ไงลาสนาเรงงูนะมิดงายังเชะลูกปูก็ป้าโลละไงมีลุงไว้ดะใครก็บ่ายได้ลูกปูก็อูกชาได้นี่เพ่ชาเคนเสดะแต่เต็นท่าชีก็กราเพ่ชองกลัวนะอีเงินนักใครองวังเสดะไงได้ไงนะหยุดบังท่าหมู่ได้อูเพ่ชองกับลาระนาอีลูกปูเพ่ชองสัตว์ก็ระนาอีไงลูกปูเพ่สัตว์ยังก็อูนี่ก็เปลี่ยนมัดอะไรงูนะมิดองวังตัวไอ้ดะแล้วเต็มชีพังสตุงก็อูก็เปลี่ยนยังเปลี่ยนมัดอูก็ลูกปูก็เปลี่ยนเร่เพียนว่าเพ่ชงลาเกาไรงูนะชีปลาเถลปูเพ่โวดีนะขับตัดได้ดะแต่สเลยลปูนะโบก็นั้นปลาแครนเลยนะลปูก็แต่ก็นั้นก็ดังเลยนะสิมัดไว้ดะแต่เต้นชิงกิมชานี่เถตุสัตนี่ก็กาโนครุไม่ดะแต่มจ่อสีเดซันลปูเพ่สัตก็อยากเพ่มัวสเลยก็โอ้อูจิบก็น่าอูกชานี่เช่กาสกาวาดะอันนั้นเนี่ยสักเฮียเจจูมาดูนังคมว่าสิโยยะนู่ยันว่าไปดูว่าจังนังเพเจจูทางน่ะงอสุนดัดแต่แต่ส่วนงาอูนี่ก็น่าอินเซนน่ะอย่างชิมุงลาโตไซดะเด็ดน่ะอย่างอูนี่กนู่ยันก็ว่าดูว่านะอูกชานี่ก็นู่ยันว่าแต่นี่ก็อันนั้นนี่เพแต่รำก็บ่าลูกผู้ชายก็มั่วก็นะแต่ฉันกินไม่ใช่ว่าแค่ไรเร่ยาชีโอ้มปูก็ลาตัวงดน่าสุนทรแต่ได้ดะ
กนุยันกว่าก็ชิงกิมมชาลาเพเจจูดูไม่เถลงว่าชงวนเนดะไรเดียมสิก็พุนไกรสวยมันจ่อลงว่าจินไอดะอูกว่านะสิงก็นะสมรีจะขัดยานะเชนอยลงมาใส่ดะไรนะแต่ชิงกิมมชาเพสานไอดะยานังกันนิงูนันเดดูไอไรอันนักชานิเพเคลายามันจ่อเจจูไกดุมใส่นังเพเจจูทางนางสุนัยดะแต่ชเลยแต่ลากชามงชีพาบอะมันจ่อสาเรลำสุนทนัยดะชียุบมังมวยลำจาลเบียกอุเซงกาครามกาสิงโกวักติดยังไกรเปียวน์ตุมสมปีนิงเวว่าลำไปมกานาสิงโกวักติดยังนูดันเนจาลุงเซงปัตมยานีจะขัดยาลำเพมวยลำเพซูนแต่เพขอคำว่าระไอลำซูนขอคำว่ามูยังสัตว์ก้อนอะไรลำซูนเรียมันจ่อขันต่ำของไม่ลำไปสุนทนัยดะแต่คุณสุนทรเนี่ยเลยอูกว่าอันโจนะงูน่าสิเพสุนัยดะเงี้ยสิงโกก็จนุงูน่าจนน่าเสโธ่นัดมงเดเวสามัดใส่ดะนัดมงเดเวสานนะนางนาหยุบบังนาอูแต่ก็โธ่นัดกาติเสงายอูเรงูสุนัยดะแต่คุณน่าเวสานน่าเสนัดมงเดดูเอชเลยโนมันน่ะสมัยอันตาละไงก็ดูใส่ดะแต่ก็ดูเอชเลยนางเดก็ร้องเอาโยก็ได้สกัดเต็มคมเละย่ออันฉันดูว่าอย่างคมเละกันเองเรียมีงวยอย่างงวยคมเละย่องสุนได้ดะแต่ก็จึงขาละดิอุเย็นลาก็ท้อนัดกาเดมาตุสามว่าใส่ดะสเลยเชียบังทับมวยนายอินเซนโรเรียอินเซนมโนมันนับอยู่อินเซนงวยใส่ดะแต่เรื่องสิก็พาวว่ากูนงดนะก็จีมีจึงขาอับที่น่าอยู่ได้อย่างเช่ก็เหล่าดิก็หลังตาสีมัดไว้ดะก็เด่นน่ะสุดเลยก็แต่อูเย็นลาก็โอ้นัดกาก็น่ะแต่จาเลเปียกอูเซงกาเพปอนลาวายาดะเรื่องที่มันได้คู่ว่าดูสุดเลยก็แต่ลากชาก็สีโดเสดะแต่อันนักชาสักเพปีเคดายาเร่อันไก่บราใส่เรื่องที่นอเคลากะเจจูนอทางร่างงน่ะนัดกาเด็กหลังไปว่าน่ะซีไปว่าดีละน่ะเชสิเดเพไปว่าโจชายดะแต่ลากชามงอูเย็นละซีโจชายเถะไปครงว่าเรนนะโอ้ฉันเถอะมึงกันกาเดไปเวว่ามัดใส่ดะแต่เฉลยก็นาวก็แต่ชีตามอูเพลุลาวาใส่เถะลำก็นักผู้เพมงผู้ยมังท่ามวยอูลุลาวาใส่ว่าสกะขอคำว่าเพว่ามันตุนกะงูสุนัยดะก็ผู้ก็ไงก็งว่าใส่นางรวยเฉยก็ไงพาอันเดียมาจ่อไงเพศสัตว์ก็น่ารักงวยดะเอ็มเรติมกันเอาก็อันเอาละข้องเย็นลูลาเรื่องสุนก็งดนะก็ผู้เพมงเพศสุนนะเวว่าใส่ดะแต่คู่เรน่ะขอคำมองก็ดูเลยขอคำว่าเพขอคำว่านางรักอะไรลูว่าใส่เรติมยาก็ไม่มาดุนเชียพอเด็ดถอยจันนั้นปรำเรว่าเลยเชไม่มาดุนงดนะขอคำว่าเพสุนดะแต่คู่เรน่ะพังจุดเจ้าจันนั้นปรำเรียชเลยตาตุดมาดุนนาคูเรสดะอูเดก็อูมาดุอูน่าจะใครมากาชามาตัดไอดะแต่พังจุดเรชเลยก็แต่อูเลเบียกจ่าเซงกาก็โอ้เงาทองก็ชิดเรน่าสระละน่าเชตุงโดชเลยจะใครมาก็จ่าเลเบียกอูเซงกาคราสิงก็วักติดอยู่งูสุนัยดะแต่คงงูติดเดชเลยมงกันจริงนะมนุมันน่ะเปียวอินเซนไว้วันนะขอคำหวังจริงนะนี่ยอมงใครมิดเปียวเทมิดเซมซาเทใครเปียวอินเซนน่าละมาไอ้ดะไปมาตุนนะไปมกาสิงก็ไปวักติดอยู่งูสุนัยยังอูมงแต่คุณนะไปมกานะสิงก็ไปวักงูติดยังจาลุงเซงปัตมียานี่ใครมนุดานอะไรนี่ขัดไว้ดะแต่ส่วนเรื่องมัวเฉลยขอคำว่ามงไกรมีติกมาแต่เทกเงียกชามาก็เพนางเพโจชนะงดนักหลังน่าสนดัดได้ดะไงสิยังมงนางขอคำอะไรไรใส่งดน่าสนดัดได้ดะไรน่าแต่กระพูเพมงนางพาโบราอะไรงดสัญญ์กระพูก็พาอันเจสุนดิกันเอาหน้าโบชามาสบงายังโอ้กระรำที่ตั้งไอ้กัมโปรไรอีงดนะขอคำว่าก็ชิชงนมานี่เพจ้าสุดกันกุมโปรโลเพชโจชงุนดัดได้แต่คู่เรนนะจะใครมากับผู้มงขอคำว่าโจจ้าสุดกันอารมณ์เรไกลูมัดกันเอามงขอคำกษาเถ
လူလာမတ်တဲ့နာဂိုင်းပြောလက်ငါမတဲ့แต่มจ่อมานี่เพเชมิยังก็ตีนังอะชิงรันปีตาตุดกลัวยังบินไงงูนามวยอันเทียกจีกวยนู่นนี่ว่านี่อันเดคุนะไข่ดันวายมังมวยเร่